ครับมารีวิวคอนโดแมวของร้าน Money Pet Shop นะครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยนะครับผมรุ่นนี้ก็จะมี1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้นนะครับผมตัวนี้จุดเด่นของเขากล้องแพนมาตรงนี้หน่อยครับกล้องเดินมาตรงนี้หน่อยครับก็จะมีบันไดนะครับผมเพื่อให้น้องแมวปีนขึ้นไปในห้องนอนนะครับกล่องนี้ก็จะเป็นห้องนอนน้องแมวนะครับหรือว่าจะเลือกที่จะมานอนตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วยังไต่ขึ้นมาที่ชั้น3พอมาเจอชั้น3ปั๊บก็จะเห็นของเล่นนะครับสามารถไต่ขึ้นมาบนชั้น4ได้อีกทีนึงครับก็จะมีทั้งห้องนอนแล้วห้องพักผ่อนและบันไดนะครับเดี๋ยวกล้องแพนออกไปครับก็เสาแต่ละต้นนะครับผมก็จะเป็นเชือกปอนะครับสำหรับฝนเล็บแมวนะครับให้น้องได้ฝนเล็บได้นะครับตัวนี้ความสูงอยู่ที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับวัดจากพื้นก็ประมาณ140เซนติเมตรครับความกว้างก็ประมาณฐานนะครับฐานก็ประมาณ50เซนติเมตรครับเสาก็จะค่อนข้างมีหลายต้นตัวนี้ฐานก็ค่อนข้างดีครับมั่นคงแข็งแรงดีครับผมโอเคครับสำหรับรีวิวตัวนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ